เอาลองจินตนาการดูนะครับเพื่อนๆผู้ฟังคือแบบว่าในสมรภูมิตลาดทุนปี 2026 เนี่ยอัลกอริทึมเทรดดิ้งมันสามารถสแกนงบการเงินที่หนาเป็นร้อยๆหน้าได้แบบ ภายในพริบตาเดียวเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ แค่พริบตาเดียวจริงๆ แล้วก็ส่งคำสั่งซื้อขายได้เป็นล้านรายการ ในเวลาที่เราแค่กระพริบตาเท่านั้นเอง เร็วมากค่ะ แต่คำถามที่น่าสนใจมากก็คือทำไมไอ้เครื่องจักรที่มันประมวลผลได้เร็ว แล้วก็ฉลาดล้ำลึกพวกนี้เนี่ยถึงยังพลาดท่าตกหลุมพรางทำบัญชีได้อีก เหมือนแบบตกหลุมพรางเดียวกับที่เคยหลอกนักลงทุนมนุษย์เมื่อหลายสิบปีก่อนเลยอะค่ะ ถูกต้องครับ เอาละครับ เรามาแกะกล่องเรื่องนี้กันดีกว่า วันนี้เรามีข้อมูลในมือที่แบบน่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ ทั้งกองเอกสารงบการเงินไตรมาส 1 ปี 2569 มีข้อมูลการเปลี่ยนมือโครงสร้างผู้ถือหุ้นหลังบ้านด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีทฤษฎีพฤติกรรมศาสตร์การเงินด้วย คือภารกิจของเราในการเจาะลึกวันนี้เนี่ยก็เพื่อไขความลับว่า ในยุคที่หุ่นยนต์สแกนงบไวกว่าแสงแบบนี้ มนุษย์ธรรมดาอย่างเราจะใช้ศาสตร์ financial forensic หรือก็คือการสืบพยานหลักฐานทางการเงินนั่นเองค่ะ ใช่ครับ ผสมกับการคิด 2 ชั้น เพื่อไปฉกฉวยโอกาสทำกำไรที่หุ่นยนต์พวกนี้ มันมองข้ามไปได้อย่างไรครับ โอ้โห เป็นหัวข้อที่เข้ากับยุคสมัยมากเลยค่ะ คือถ้าเรามองสภาพแวดล้อมของตลาดทุนตอนนี้เนี่ย ธุรกรรมส่วนใหญ่แทบจะถูกยึดครองโดยระบบ quantitative trading ไปหมดแล้วนะคะ พวก machine learning อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ โมเดลแบบ LSTM หรือ Random Forest พวกเนี้ยมันถูกสร้างมาเพื่อจำลองสภาพแวดล้อมตลาดนับพันรูปแบบในเสี้ยววินาทีเลยค่ะ แล้วมันทำงานยังไงครับ แบบสแกนตัวเลขเลยเหรอ คือหน้าที่หลักของมันเลยนะคะ คือดึงตัวเลขบรรทัดสุดท้าย หรือ headline earnings ทันทีที่งบประกาศปุ๊บ มันก็จะโยนเข้าสมการประเมินความเสี่ยงอย่างพวก Sharpe ratio ทันที อ๋อ คือมองแค่ผลลัพธ์สุดท้าย ใช่ค่ะ ถ้าตัวเลขคณิตศาสตร์ไม่ลงตัวปุ๊บ มันพร้อมจะเทขายทิ้งโดยไม่ลังเลเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ คือถ้าระบบ AI พวกนี้มันไม่มีอารมณ์ความรู้สึก ตัดปัญหาเรื่องการหลงรักหุ้นหรืออคติส่วนตัวที่มนุษย์ชอบเป็นออกไปได้เลยเนี่ย คือมันไม่สมเหตุสมผลเลย ถ้าระบบมันฉลาดจริงมันก็น่าจะนิ่งกว่านี้หรือเปล่าครับ สิ่งที่น่าประหลาดใจตรงนี้ก็คือความฉลาดทางคณิตศาสตร์ของมันนี่แหละค่ะ ที่เป็นดาบสองคม ยังไงนะครับ ดาบสองคมยังไง คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดเนี่ยเราเรียกว่าปมความขัดแย้งเชิงระบบหรือ systemic failures ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ บอทหลายพันตัวในตลาดถูกฝึกมาด้วยตรรกะเดียวกันเป๊ะ ข้อมูลชุดเดียวกัน ใช่ค่ะ ทีนี้พอพวกมันสแกนไปเห็นตัวเลขกำไรสุทธิที่ตกต่ำลงพร้อมๆกัน มันจะเกิดการตัดสินใจแบบด่วนสรุป หรือที่เรียกว่า first level thinking ทันทีค่ะ คือคิดแค่ชั้นเดียวไม่ถามต่อเลย ถูกต้องค่ะ มันไม่ได้หยุดวิเคราะห์ว่า เอ๊ะ ทำไมกำไรถึงลด แต่มันถูกโปรแกรมมาว่ากำไรลดปุ๊บ สั่งช็อตเซลล์อัตโนมัติทันที โห แบบนี้ก็พังกันเป็นแถบเลยสิครับ ใช่ค่ะ ผลก็คือเกิดภาวะตื่นตระหนกแบบดิจิทัลเฮ r ร์ดิงฟูงบอทแห่เทขายพร้อมกัน จนตั้งราคาหุ้นผิดเพี้ยนลงไปลึกกว่าความเป็นจริงเยอะมากเลยค่ะ สุดท้าย ถูกต้องเลยค่ะ หุ่นยนต์มันเก่งคณิตศาสตร์ แต่บอดใบ้ในเรื่องบริบทเชิงคุณภาพ และเนี่ยแหละค่ะ คือโอกาสทองของมนุษย์ งั้นเรามาดูแมตช์แรกสมรภูมิจริงกันเลยดีกว่าครับ กรณีศึกษาของหุ้นฮานาในช่วงงบไตรมาส 1 ปี 2569 ผมเห็นตัวเลขแล้วแบบเข้าใจเลยว่าทำไมหุ่นยนต์มันถึงช็อก ตัวเลขมันดิ่งน่ากลัวมากใช่ไหมคะ ใช่ครับ คือกำไรปกติของฮานาวูบหนักถึงลบ 78%เมื่อเทียบกับปีก่อนหน้า เหลือแค่ 103 ล้านบาทเอง ลดลงไปเยอะมากจริงๆค่ะ แถมพอเอาไปคำนวณค่า PE อัตราส่วนก็พุ่งพรวดทะลุ 88 เท่า บอร์ดสแกนเจอแบบนี้สั่งเทขายปั๊บทันทีเลยครับ มองว่าแพงและไร้การเติบโตชัวร์ๆผลคือราคาร่วงไปกว่า 5% เลย นี่แหละค่ะ คือตัวอย่างคลาสสิกของความตื่นตระหนกแบบ Machine Panic เลยค่ะ แต่อย่างที่บอกถ้าเราสวมหมวกมนุษย์สาย Forensic ที่ใช้การคิด 2 ชั้น หรือ Second Level Thinking แบบ Howard Marks เราจะเห็นอะไรที่ลึกกว่านั้นใช่ไหมครับ แน่นอนค่ะ เราจะพาไปเจาะไส้ในดูว่ามนุษย์เห็นอะไร อย่างแรกเลยนะคะ อัตรากำไรขั้นต้นหรือ GPM จริงๆ แล้วมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วค่ะ เอ๊ะ ฟื้นตัวแล้วเหรอครับ ใช่ค่ะ ถ้าดูเทียบไตรมาสต่อไตรมาสหรือ QOQ เนี่ย GPM มันฟื้นจาก 5.5% มาเป็น 9.3% อย่างเงียบเชียบเลยนะคะ โห เกือบ 2 เท่าเลยนะนั่น
ประการที่ 2 ยอดขายกลุ่ม PCBA ในกัมพูชาเนี่ยโตก้าวกระโดดบวก 108% เลยค่ะ โอ้โห บวกเป็น 100%เลย ใช่ค่ะ มันคือสัญญาณว่าคลังสินค้าและสายการผลิตเริ่มเข้ารูปเข้ารอยแล้ว ส่วนที่กำไรบรรทัดสุดท้ายมันดูแย่ เป็นเพราะพิษค่าเงินบาทแข็งค่าชั่วคราว กับค่าใช้จ่าย SG&A แค่นั้นเองค่ะ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วเรื่องราคาสะท้อนมูลค่าล่ะครับ นี่คือจุดสำคัญประการที่ 3 เลยค่ะ ราคาที่บอทมันตื่นตระหนกเทขายร่วงลงมาเนี่ยทำให้มันเทรดกันต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีไปแล้วนะคะ PBV แค่ 0.98 เท่าเอง แปลว่านี่คือบังเกอร์คุ้มกันความเสี่ยงขาลงที่กริบมากใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ มันจำกัดความเสี่ยงขาลงได้ดีมาก ซึ่งระบบควันมองข้ามไปสนิทเลยค่ะ สรุปให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ หุ่นยนต์มันตกใจกับเงาของตัวเอง แต่มองไม่เห็นว่าเครื่องยนต์ในโรงงานกำลังเริ่มกลับมาเดินเครื่องเต็มสูบแล้ว ใช่ค่ะ บอทมันไม่เข้าใจสถานการณ์หน้างานหรอกค่ะ แล้วตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจมากๆ คือถ้าหุ่นยนต์มันตื่นตระหนกกับตัวเลขแย่ๆแบบหลอกๆได้ แล้วถ้ามันเป็นตัวเลขข่าวดีที่ดูอลังการเกินจริงล่ะครับ หุ่นยนต์มันจะโดนหลอกให้ซื้อไหม โดนแน่นอนค่ะ บอทมันแพ้ตัวเลขสวยๆอยู่แล้ว งั้นลงมาดูแมตช์ที่ 2 ครับ พามากลคุณภาพหลังบ้านที่ AI อ่านไม่ออก กรณีศึกษาของหุ้นดุสิตธานี ในงบ Q1 ปี 69 ครับ เคสนี้ตัวเลขกำไรพุ่งทะยานมากใช่ไหมคะ พุ่งแบบจรวดเลยครับ กำไรสุทธิโตกระฉูดบวก 418%แต่ 249 ล้านบาท พอ AI เห็นกราฟทะยานแบบนี้ ระบบ Momentum Trading สั่งซื้อไล่ราคาทันทีเลยครับ คือบอทมันเห็นกราฟพุ่ง มันก็คิดว่านี่คือซูเปอร์กรอสแล้วก็ซื้อตามกราฟไปเลย ใช่ครับ มันเป็นภาพลวงตาทางปริมาณ หรือ quantitative illusion ชัด แต่อย่างเคสนี้มนุษย์ที่เข้าไปผ่าโครงสร้างจำมงลึกกว่านั้นค่ะกำไรที่พุ่งมามันเกิดจากการเริ่มโอนโครงการดุสิตเซ็นทรัลพาร์คซึ่งเป็นกำไรพิเศษ ๆ อ๋อ เป็นแบบรับรู้รายได้ก้อนใหญ่ครั้งเดียว ใช่ค่ะ แต่ของจริงที่ซ่อนอยู่หลังบ้านคือมหากาพย์เกมอำนาจของตระกูลผู้ถือหุ้นใหญ่ต่างหากค่ะ เฮ้ย น่าสนใจครับ เกมอำนาจยังไงครับ คือคุณชนินทิโทนวนิกได้เข้าสู่หุ้นจากคุณสุนนง เป็นการปิดศึกสายเลือดความเห็นต่าง แล้วกระชับอำนาจเบ็ดเสร็จถึง 98.73% ในบริษัทชนัดและลูกจำกัดค่ะ ซึ่งบริษัทนี้ก็คือโฮลดิ้งที่ถือหุ้นดุสิตอยู่เกือบ 50% ใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ถืออยู่ 49.74% การรวบอำนาจครั้งนี้มันส่งพลังมากนะคะ ทรงพลังในแง่การบริหารเหรอครับ ใช่ค่ะ มันทำให้บอร์ดบริหารนิ่งและมีเสถียรภาพสูงสุด ยุติความขัดแย้งในตระกูลไปเลย ซึ่งในทางการเงินมันคือการลบส่วนลดความเสี่ยงเชิงธรรมาภิบาลหรือ governance discount ออกไปอย่างสิ้นเชิงค่ะ อ๋อ คือเมื่อก่อนอาจจะมีความเสี่ยงเรื่องบอร์ดทะเลาะกัน ตอนนี้ไม่มีแล้ว ใช่ค่ะ นี่คือปัจจัยเชิงคุณภาพแบบเพียวๆเลยค่ะ ที่ไม่มีในสมการคัดกรองของบอท แต่เดี๋ยวนะครับ ระบบ AI ในปี 2026 เนี่ย มันมีพวกระบบอ่านข่าวหรือ LLMs ที่เก่งมากๆแล้วใช่ไหมเหรอครับทำไมมันถึงตีค่าเรื่องการซื้อหุ้นแบบนี้ไม่ออกล่ะครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่นะคะบอทอ่านข่าวออกค่ะ มันรู้ว่ามีการโอนหุ้นเกิดขึ้น อ้าว แล้วทำไมมันไม่ประเมินค่าเข้าไปในระบบล่ะครับ เพราะมันไม่สามารถคำนวณคุณค่าของความสงบสุขในครอบครัว หรือเสถียรภาพทางการเมืองในบอร์ดออกมาเป็นสมการคัดกรองแบบค่า PE ได้ไงคะ โคตรจริงครับ บอร์ดมันตีค่าความสบายใจของบอร์ดเป็นตัวเลขไม่ได้นี่เอง ใช่ค่ะ เรื่องซับซ้อนเชิงคุณภาพแบบนี้ AI มันอ่านไม่ออกเลยค่ะ ชัดเจนมากครับ ทีนี้เราผ่านทั้งข่าวร้ายหลอกๆแบบฮานาและก็ข่าวดีที่มีวาระซ่อนเร้นแบบดูสิตมาแล้ว มาดูหุ้นที่ดูแบบน่าเบื่อในสายตาหุ่นยนต์กันบ้างดีกว่าครับแมตช์ที่ 3 ของเรา หุ้นน่าเบื่อเนี่ยแหละค่ะ ของโปรดมนุษย์สายแกะงบเลย งั้นมาดูเคสหุ้นแบมกันครับ ในงบ Q1 ปี 69 กำไรสุทธิของแบมทรงตัวอยู่ที่ 216.65 ล้านบาท ดูไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยครับ เรียกว่ากราฟเรียบเป็นเส้นตรงเลยก็ได้นะคะเนี่ย ใช่ครับ แล้วหุ่นยนต์มันก็สแกนไปเห็นวิกฤตอสังหาฝั่งล่างที่ซบเซา การจะระบายซับ NPA ชิ้นใหญ่ๆ ก็ทำได้ยาก บอร์ดมันเลยฟันธงว่ารายได้หดตัว สั่งลดน้ำหนักการลงทุน แล้วก็เมินเฉยไปเลยครับ บอทมันเห็นตัวเลขแค่นั้นมันก็มองว่าเป็นคอขวดของธุรกิจอสังหาใช่ไหมคะ ใช่ครับ แล้วมนุษย์คิด 2 ชั้นอย่างเราล่ะครับ เห็นอะไรที่ซ่อนอยู่ในหุ้นน่าเบื่อตัวนี้ เราส่งไฟไปที่การบริหารจัดการที่ซ่อนอยู่หลังบ้านค่ะ หรือที่เรียกว่า asset play นั่นเอง อย่างแรกเลยนะคะ ท่ามกลางเศรษฐกิจฝืดเคืองเนี่ยแบมเขามีวินัยเหล็กในการบีบสัดส่วน DE ratio ลงค่ะ ลดหนี้ลงมาเหลือเท่าไหร่ครับ บีบลงเหลือแค่ 1.96 เท่าค่ะ
ซึ่งต่ำกว่ากรอบควบคุมความเสี่ยงที่ตั้งไว้ที่ 2.0 เท่าได้สำเร็จเลยนะคะ คือคุมหนี้ได้เก่งมาก แล้วเรื่องกระแสเงินสดล่ะครับ เขาก็พลิกโฉมตัวเองเป็นโรงพยาบาลแก้หนี้ค่ะ เน้นประนีประนอมสามารถดึงกระแสเงินสดเรียกเก็บเข้ามาได้ถึง 3,026 ล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห ท่ามกลางเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยนะ เก็บเงินสดได้ตั้ง 3,000 กว่าล้าน ใช่ค่ะ ช่วยรักษาระดับกำไรไว้ได้ แถมยังมีคลังสินทรัพย์รอการขายหรือ NPA ซ่อนอยู่อีกกว่า 41,046 ล้านบาทเลยนะคะ โอ้โห มีทรัพย์ในมืออีก 40,000 กว่าล้านเลยเหรอครับ ที่สำคัญคือตอนนี้บล็อกมันเมินใช่ไหมคะ ราคาหุ้นมาเลยเทรดกันที่ระดับต่ำบุกมหาศาลเลยค่ะ ต่ำบุกขนาดไหนครับ PBV แค่ 0.46 เท่าค่ะ ไม่ถึงครึ่งของมูลค่าบัญชีด้วยซ้ำแถมมีปันผลป้องกันความเสี่ยงให้ตั้ง 7.87% เลยนะคะ โห ปันผลเกือบ 8%ถ้าเปรียบแบม ตอนนี้ก็เหมือนสปริงที่ถูกกดทับจนแน่นเลยนะครับ ภายนอกมันดูนิ่งๆ น่าเบื่อ แต่กระแสเงินสดภายในกับการลดหนี้เนี่ยกำลังสร้างแรงดีดตัวกลับที่รุนแรงมาก ไงก็ไม่รู้ แล้วสรุปว่าเรื่องทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราครับ ท่ามกลางสมรภูมิที่ AI ครองเมืองแบบนี้ มันบอกให้เรารู้ว่า ผู้ชนะในปี 2026 ไม่ใช่คนที่ไปตั้งป้อมปฏิเสธเทคโนโลยีค่ะ เอ้า แล้วเราต้องทำยังไงครับ เราต้องใช้ AI เป็นเครื่องทุ่นแรงค่ะ ให้มันประมวลผล Big Data สแกนหาหุ้นที่ PBV ต่ำๆ แล้วค่อยใช้สมองมนุษย์เข้าไปทำ Forensic ชั้นที่ 2 ค่ะ คือให้หุ่นยนต์คัดกรองเบื้องต้นก่อน แล้วเราค่อยเข้าไปเจาะลึก ใช่ค่ะ มนุษย์มีหน้าที่อ่านเกมบริหาร ถอดรหัสบริบท แล้วก็ฉวยโอกาสจากความตื่นตระหนกของจิตวิทยาฝูงชนดิจิตัลพวกนี้แหละค่ะ ซึ่งสิ่งนี้มันย้ำเตือนให้เห็นเลยนะครับว่าในโลกที่ทุกคนมีข้อมูลเท่ากัน มีความเร็วระดับมิลลิเซคันด์เท่ากันเนี่ย ความลึกซึ้งในการตีความคือความได้เปรียบเดียวที่มนุษย์เราเหลืออยู่จริงๆครับ จริงค่ะ ประเด็นนี้ทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากเลยนะคะ คำถามว่าอะไรครับ ถึงวันนั้นมนุษย์เราจะต้องใช้สัญชาตญาณส่วนไหนที่เครื่องจักรเรียนแบบไม่ได้ เพื่อเอาชนะตลาดอีก เป็นประเด็นท้าทายความคิดที่เฉียบคมมากๆครับฝากไว้ให้พวกเราเอาไปคิดต่อกันนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆผู้ฟังทุกคนขอบคุณยอดซุปเปอร์แทงค์แล้วก็ค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ช่วยขับเคลื่อนพลังให้ทีมงานเราไปเจาะลึกข้อมูลเหล่านี้มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนซีมดงานคนไหนที่กำลังกางหน้าปัดกราฟท้าชนกับระบบคอมพิวเตอร์อยู่คุณคิดว่าในสมรภูมิปี 2569 นี้ระหว่างสมองกล AI ที่ประมวลผลไร้ใจปะทะมนุษย์ฟอเรนซิกที่อ่านลึกถึงหมากเกมบริหารฝ่ายไหนจะพาทลายพอร์ตชนะฝูงชนได้กริบกว่ากันคอมเมนต์แสดงความเห็นเด็ดๆของคุณไว้ใต้คลิปได้เลยครับ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอหุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกันทันหุ้นไปพร้อมกันกดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อนแล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight AI Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณยั่งยืนทันหุ้นไปพร้อมกัน